สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะ และตอนนี้เชิญรับฟังตอนต่อไปได้เลยค่ะ ตอนที่ 141 สวนสวรรค์ที่เย็นชาและความทรงจำที่สาบสูญเมื่อฝุ่นควันจากการลงจอดของยานวิมานพฤกษาสงบลง หลินเย่เซี่ยวอีเจินและฉิงเย่ที่ยังคงมีอายุเท่าเดิม เนื่องจากสภาวะจำศีในหลุมดำก้าวออกมานอกยาน แต่ภาพที่เห็นไม่ใช่ทุ่งหญ้าสีทองที่คุ้นเคย วิทยาลัยกสิกรรมพฤกษาบัดนี้กลายเป็นป้อมปราการพฤกษาเหล็ก ต้นไม้ทุกต้นถูกดัดแปลงให้มีหลอดแก้วและสายไฟเชื่อมต่อ เพื่อรีดเข็นพลังงานและผลผลิตออกมาให้ได้มากที่สุด โดยไม่สนฤดูกาลชาวบ้านไม่ได้สวมชุดผ้าป่าน แต่สวมชุดยูนิฟอร์มสีเทาและทำงานตามจังหวะของเสียงสัญญาณเตือน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมที่นี่ถึงดูเหมือนโรงงานมากกว่าไร่นาล่ะคะ หลินเย่พึมพำด้วยความปวดใจ สถานการณ์โลกใน 20 ปีให้หลังจากหลินเย่หายไป ความรู้ที่นางทิ้งไว้ถูกนำไปตีความใหม่โดยกลุ่มคนที่เน้นผลผลิตสูงสุด หรือ maximum yield พวกเขาใช้ปุ๋ยเร่งสติปัญญาทำให้พืชโตเร็วขึ้น 10 เท่า แต่แลกมากับการที่ดินเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว และพืชเหล่านั้นไร้ซึ่งรสชาติและสารอาหารที่แท้จริง หยุดอยู่ตรงนั้น พวกเจ้าเป็นใคร บุกรุกเขตหวงกลามิเนตพฤกษากองกำลังรักษาความปลอดภัยในชุดเกราะชีวภาพล้อมพวกเขาไว้ ผู้นำของกองกำลังนั้นเดินออกมานางคือหญิงสาววัยกลางคนที่ดูเข้มงวด หลินเย่จ้องมองใบหน้านั้น แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น อาเฉิน นั่นเจ้าใช่ไหม อาเฉินในวัย 40 ปีชะงักไปครู่หนึ่ง แววตาที่แข็งกร้าดเริ่มสั่นไหว อาจารย์เป็นไปไม่ได้ ท่านหายไปในหลุมดำเมื่อ 20 ปีก่อน ท่านกลับมาทำไมในวันที่โลกไม่ต้องการวิถีธรรมชาติที่เชื่องช้าของท่านแล้ว ตอนที่ 142 สงครามรสชาติและการเรียกคืนจิตวิญญาณแห่งดิน อาเฉินพาหลินเย่เข้าไปในศูนย์ควบคุม นางอธิบายว่าโลกตอนนี้ต้องเลี้ยงประชากรนับพันล้าน จึงต้องใช้กสิกรรมเชิงอุตสาหกรรมขั้นสุดยอด เราไม่มีเวลามานั่งร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังเหมือนที่อาจารย์สอนแล้วค่ะ เราต้องใช้รหัสเร่งโตเท่านั้น หลินเย่ไม่ได้โต้เถียงด้วยคำพูด แต่นางหยิบแอปเปิลที่เพิ่งเก็บมาจากวิมานพฤกษา ซึ่งเป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่ปลูกด้วยรัก ออกมายื่นให้อาเฉิน ลองชิมนี่ดูสิคะอาเฉิน แล้วบอกครูทีว่ารสชาติของความสำเร็จที่เจ้าสร้างขึ้น มันเหมือนกับสิ่งนี้ไหม ยุทธวิธี สงครามรสชาติ การเปรียบเทียบทางชีวภาพ หลินเย่ท้าให้มีการทดสอบสารอาหารระหว่างมะเขือเทศจากกรนของอาเฉิน กับมะเขือเทศแก่นแท้ของนาง ผลปรากฏว่า พืชของอาเฉินมีเพียงน้ำและแป้ง แต่ขาดสารพฤกษเคมี และวิตามินที่จำเป็นต่อการพัฒนาสมอง การปลดปล่อยจุลินทรีย์ดั้งเดิม หลินเย่แอบปล่อยหัวเชื้อจุลินทรีย์ดินที่นางพกมาจากมิติบรรพการลงในระบบน้ำของป้อมปราการ จุลินทรีย์เหล่านี้เข้าไปย่อยสลายสารเคมีเร่งโต และคืนชีวิตให้ดินที่ตายแล้ว เริ่มกลับมามีกลิ่นหอมของดินอีกครั้ง รสชาตินี้มัน อาฉันกัดแอปเปิลเข้าไปเพียงคำเดียว น้ำตาก็ไหลออกมา มันคือรสชาติของดิน รสชาติของแสงแดดที่หนูลืมไปแล้วฉิงเย่น้อยเดินเข้าไปจูงมืออาเฉินที่บัดนี้อายุคราวแม่ ท่านป้าครับ ต้นไม้พวกนี้เขากำลังร้องไห้นะครับ เขาบอกว่าเขาอยากนอนพักบ้าง ไม่ใช่ถูกปลุกมาทำงานทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ครับ ความไร้เดียงสาของฉิงเย่และรสชาติที่แท้จริงของธรรมชาติ เริ่มทำลายกำแพงน้ำแข็งในใจของอาเฉินและเหล่านักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ พวกเขาเริ่มตระหนักว่า ความเร็วไม่ใช่คำตอบของความยั่งยืน ทว่าในขณะที่อาเฉินกำลังจะสั่งหยุดระบบเร่งโต สภาสูงสุดแห่งเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงโลก กลับส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดง พวกเขามองว่าหลินเย่คือไวรัสที่จะมาทำให้เศรษฐกิจโลกพังทลาย
และสั่งให้ทำการกำจัดพืชดั้งเดิมทั้งหมดทิ้งทันที ตอนที่ 143 การปฏิวัติสีเขียวและกองทัพไร้ศาสตรา สภาสูงสุดแห่งเทคโนโลยีออกคำสั่งให้ฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชระดับโมเลกุลเพื่อกวาดล้างพืชพันธุ์ดั้งเดิมที่หลินเย่นำกลับมาทว่าหลินเย่ไม่ได้ใช้โล่เหล็กป้องกันแต่นางใช้เครือข่ายความร่วมมือทางชีวภาพอาเฉินถ้าเจ้ายังเชื่อในสิ่งที่ครูเคยสอนจงเปิดระบบระบายอากาศทั้งหมดและให้นักเรียนทุกคนนำเมล็ดพันธุ์แห่งเจตจำนงที่ครูเคยมอบให้ไปหว่านลงในรอยแตกของพื้นคอนกรีตเดี๋ยวนี้หลินเย่สั่งการอย่างเฉียบขาดยุทธวิธียึดคืนเมืองด้วยป่าการทะลวงคอนกรีตด้วยแรงดันรากหลินเย่ใช้เทคนิคการทำลายด้วยชีวภาพกระตุ้นเมล็ดพันธุ์ที่นางนำมาจากหลุมดำพฤกษาเมล็ดเหล่านี้มีแรงดันออสโมติกสูงมหาศาลเพียงแค่ได้รับน้ำหยดเดียวรากของมันก็ชอนชัยทะลุคอนกรีตและเหล็กกล้าของป้อมปราการออกมาจนพังทลายในชั่วข้ามคืนละอองเรนูต้านสารเคมีนางเร่งให้ดอกไม้ที่ขึ้นใหม่ผลิตละอองเรนูที่มีคุณสมบัติเป็นด่างเข้มข้นเพื่อสะเทือนฤทธิ์กรดของสารกำจัดวัชพืชทำให้สารพิษเหล่านั้นกลายเป็นเพียงปุ๋ยไนโตรเจนที่ช่วยเร่งการเติบโตของป่าให้ยิ่งหนาแน่นขึ้นเซี่ยวอุ๋ยเจินยืนอยู่บนยอดตึกที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมเขาปะทะกับหุ่นยนต์พฤกษาจักรอนที่ถูกโปรแกรมให้ล่าสังหารพวกเจ้ามีแต่เหล็กและรหัสแต่ข้ามีจิตวิญญาณแห่งพยัคฆ์พฤกษาเขาใช้ดาบที่อาบด้วยยางไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟันทำลายวงจรควบคุมของหุ่นยนต์เหล่านั้นจนพวกมันกลายเป็นเพียงกระถางต้นไม้ที่นิ่งสนิทตอนที่ 144 บทสรุปของอำนาจและการคืนอำนาจสู่ดินเมื่อป้อมปราการพฤกษาเหล็กถูกป่าบุกยึดจนระบบสื่อสารล่มสลายเหล่าผู้นำสภาสูงสุดที่เคยหลบซ่อนอยู่หลังหน้าจอโฮโลแกรมก็ถูกรากไม้กดดันให้ออกมาเผชิญหน้ากับความจริงที่ด้านนอกพวกเขาพบว่าโลกที่พวกเขาคิดว่าควบคุมได้บัดนี้กำลังหายใจด้วยตัวเองอีกครั้งเจ้าทำลายเศรษฐกิจที่เราสร้างมา20 ปีประธานสภาคำรามอย่างคลุ้มคลั่งเจ้าทำให้คนกลับไปลำบากเหมือนยุคหินหลินเยื่อเดินเข้าไปหาเขาด้วยความสงบนางหยิบกำดินที่มีไส้เดือนกำลังชอนชัยยื่นให้เขาดูนี่ไม่ใช่ยุคหินค่ะนี่คือพื้นฐานของชีวิตที่ท่านตัดขาดมันไปเศรษฐกิจของท่านตั้งอยู่บนความหิวโหยที่ไม่มีวันสิ้นสุดแต่กสิกรรมของหม่อมฉันตั้งอยู่บนความอิ่มเอมที่แบ่งปันได้การคืนอำนาจสู่ท้องถิ่นการทำลายระบบผูกขาดเมล็ดพันธุ์หลินเยื่อใช้พลังสุดท้ายของเมล็ดพันธุ์แก่นแท้สั่งให้พืชพันธุ์ทั่วโลกผลิตเมล็ดที่งอกใหม่ได้เองเพื่อยกเลิกคำสั่งรหัสลับที่ทำให้พืชเป็นหมันซึ่งสภาเคยใช้ควบคุมชาวบ้านการสถาปนาวิทยาลัยพฤกษาเสรีนางประกาศให้อาเฉินเป็นผู้ดูแลวิทยาลัยในรูปแบบใหม่ที่เน้นการผสมผสานเทคโนโลยีอวกาศเข้ากับจิตวิญญาณดั้งเดิมเราจะปลูกผักบนดินและศึกษาดวงดาวไปพร้อมๆกันค่ะอาเฉินคุกเข่ากราบหลินเยือดอาจารย์คะข้าพเจ้าขอโทษที่หลงทางไปนานต่อจากนี้ข้าพเจ้าจะรักษารสชาติของดินนี้ไว้ด้วยชีวิตค่ะในขณะที่โลกเริ่มกลับสู่สมดุลหลินเยือดกลับรู้สึกว่าร่างกายของนางเริ่มเบาลงเรื่อยๆสัญญาณจากดวงดาวเริ่มเรียกหาตัวอย่างที่001อีกครั้งแต่นางไม่ได้กังวลเพราะนางรู้ว่านางได้ปลูกรากแก้วไว้ในตัวของฉิงเยือดและอาเฉินเรียบร้อยแล้วตอนที่ 145 หน่ออ่อนแห่งจิตวิญญาณและการสละร่างเทพีแสงสีเขียวมรกตจากฟากฟ้าเริ่มสว่างจ้าขึ้นอีกครั้งประตูมิติกำลังจะเปิดออกเพื่อดึงตัวอย่างที่001กลับไปรวมกับพฤกษาต้นกำเนิดร่างกายของหลินเย่เริ่มมีละอองแสงสีทองลอยออกมาเรื่อยๆนางรู้ดีว่าพลังงานในร่างมนุษย์นี้มาถึงขีดจำกัดแล้วเย่เจ้ากำลังจะจากข้าไปอีกครั้งใช่ไหมเสี่ยวยู่เจินกุมมือนางไว้แน่นแววตาของนักรบผู้เกรียงไกรสั่นสะท้านยิ่งกว่าครั้งไหน
หลินเย่ยิ้มอย่างสงบนางเดินไปที่ต้นไม้แกนโลกต้นเดิมที่นางเคยปลูกไว้เมื่อ20 ปีก่อนตามเวลาโลกท่านพี่คะดอกไม้ที่ร่วงหล่นไม่ได้หายไปไหนแต่มันกลายเป็นปุ๋ยเพื่อให้หน่ออ่อนเติบโตข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นค่ะแต่ข้าจะแตกหน่อไว้ในที่ที่ข้ารักที่สุดยุทธวิธีการสืบทอดแบบแตกหน่อ Vegetative Propagation of Soul การถ่ายโอนความจำผ่านคลื่นความถี่หลินเย่ใช้พลังสุดท้ายเชื่อมต่อจิตสำนึกของนางเข้ากับรากของต้นไม้แกนโลกนางไม่ได้ย้ายวิญญาณไปทั้งหมดแต่ทำการคัดลอกความรักและความรู้ทั้งหมดลงในโครงสร้าง DNA ของป่าทั่วโลกการสละร่างเพื่อคืนสมดุลเมื่อกระบวนการเสร็จสิ้นร่างมนุษย์ของหลินเย่ค่อยๆสลายกลายเป็นละอองเกสรสีรุ้งพุ่งกระจายไปทั่วชั้นบรรยากาศละอองเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกันให้แก่พืชพันธุ์ทั่วโลกไม่ให้ถูกแทรกแซงด้วยเทคโนโลยีจักรกลได้อีกต่อไปท่านแม่ฉิงเย่ร้องไห้โฮแต่ทว่าในวินาทีนั้นเองเด็กน้อยกลับหยุดชะงักเพราะเขาสัมผัสได้ถึงกระแสความอบอุ่นที่ไหลมาจากพื้นดินผ่านฝ่าเท้าของเขาท่านแม่ท่านอยู่ในดินท่านอยู่ในต้นไม้ท่านอยู่ทุกที่เลยตอนที่146ปราสาทกสิกรรมนิรันดร์และบั้นปลายของผู้พิทักษ์ผ่านไปอีก10 ปีโลกมังกรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงป้องประการเหล็กถูกรื้อถอนและแทนที่ด้วยนครพฤกษาเมืองที่มนุษย์และป่าอยู่ร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบโดยมีอาเฉินเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์เซียวอู้เจินในวัยที่สุขุมขึ้นยังคงทำหน้าที่เป็นผู้ปกป้องป่าโดยมีสหายคู่ใจคือฉิงเย่ที่บัดนี้เติบโตเป็นชายหนุ่มรูปงามผู้สามารถสื่อสารกับพืชได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าใครทว่าลึกเข้าไปในป่าต้องห้ามที่ใจกลางวิทยาลัยมีบ้านไม้หลังเล็กๆหลังหนึ่งที่รายล้อมด้วยแปลงผักที่งดงามที่สุดในโลกที่นั่นมีหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดผ้าป่านสีเรียบง่ายกำลังนั่งพรวนดินอยู่เย่วันนี้ข้าเก็บมะเขือเทศพันธุ์ที่เจ้าชอบมาฝากนะเสี่ยวอู้เจินเดินเข้ามาพร้อมตะกร้าไม้หญิงสาวคนนั้นหันมาส่งยิ้มที่แสนคุ้นเคยใช่แล้วหลินเย่ไม่ได้หายไปในจักรวาลแต่นางใช้ความรู้เรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและพลังจากเมล็ดพันธุ์แก่นแท้สร้างร่างมนุษย์ธรรมดาที่ไร้พลังวิเศษขึ้นมาใหม่เพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคนที่นางรักในฐานะมนุษย์คนหนึ่งบทสรุปวิถีที่แท้จริงการกลับสู่ความเรียบง่ายหลินเย่ในร่างใหม่นี้ไม่มีพลังเสกพืชนางต้องขุดดินปลูกผักและรอน้ำฝนเหมือนชาวบ้านทั่วไปแต่นางกลับมีความสุขยิ่งกว่าตอนเป็นเทพีการเห็นต้นไม้โตด้วยมือที่หยาบกร้านของตัวเองคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะมรดกที่จับต้องได้นางใช้เวลาในบั้นปลายเขียนคัมภีร์กสิกรรมข้ามจักรวาลซึ่งไม่ได้บันทึกสูตรเคมีแต่บันทึกเรื่องราวของหัวใจที่ต้องใส่ลงไปในทุกเมล็ดพันธุ์ท่านแม่ครับวันนี้ผมไปเจอพืชชนิดใหม่ที่ดาวสีเทามาด้วยล่ะฉิงเย่วิ่งเข้ามาพร้อมกระถางต้นไม้ที่เรืองแสงหลินเย่หัวเราะเบาๆนางมองดูสามีลูกชายและผืนดินที่เขียวขจีสุดลูกหูลูกตาไปสิลูกไปสอนให้พวกเขารู้จักวิธีปลูกความรักเหมือนที่แม่เคยทำนะตอนที่147วงปีแห่งการเวลาและทายาทคนสุดท้าย100 ปีผ่านไปแผ่นดินมังกรและดวงดาวในเครือจักรภพพฤกษาเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดมนุษย์ไม่ได้รบราฆ่าฟันกันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรเพราะพวกเขารู้วิธีสร้างอาหารจากอากาศและแสงแดดตามวิถีที่หลินยั่วเคยสอนไว้เซียวฉิงยั่วในวัยชรากลายเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่รวบรวมความรู้จากทั่วจักรวาลมาไว้ที่วิทยาลัยพฤกษาทว่าในห้องสมุดลับใต้ดินมีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งซึ่งเป็นเหลนของฉิงยั่วกำลังนั่งอ่านบันทึกโบราณที่เขียนด้วยลายมือบรรจงท่านทวดครับในบันทึกบอกว่าท่านย่าทวดหลินยั่วไม่ใช่คนของโลกนี้ท่านมาจากที่ที่ไกลแสนไกลจริงหรอครับฉิงยั่วในวัยชราลูบหัวเหลนสาวพลางยิ้มนางมาจากที่ที่แห้งแล้งที่สุด
เพื่อมาปลูกความชุ่มชื้นไว้ในใจของพวกเราทุกคนลูกรักและเจ้าบุรพกษัตริย์เซียวอุ้ยเจินก็ทรงทิ้งดาบเพื่อมาเป็นดินประคองต้นไม้ต้นนี้ไว้จนลมหายใจสุดท้ายตอนที่148พินัยกรรมสีเขียวและการหลับไหลที่ตื่นรู้ในยอดเขาหิมะพันปีที่ตั้งของธนาคารเมล็ดพันธุ์โลกหลินเย่ในวัยชราภาพนอนสงบนิ่งอยู่บนเตียงไม้ท่ามกลางกลิ่นหอมของดอกพิกุลที่นางชอบเสี่ยวอู้เหยินที่แม้จะชราแต่ยังคงมีแววตาที่แข็งแกร่งกุมมือนางไว้ไม่ห่างเย่เจ้าเหนื่อยมามากพอแล้วถึงเวลาที่เจ้าจะได้พักผ่อนในบ้านที่เจ้าสร้างขึ้นมาเองเสียทีหลินเย่ลืมตาขึ้นช้าๆมองไปที่สามีผู้เป็นรักนิรันดร์ท่านพี่คะข้าไม่ได้จากไปไหนแต่ข้ากำลังจะย้ายไปอยู่ในทุกใบไม้ที่ไหวเอนในทุกรวงข้าวที่ชูช่อข้าขอฝากเมล็ดพันธุ์สุดท้ายไว้ให้ท่านนะคะนางยื่นเมล็ดพันธุ์ใสบริสุทธิ์เม็ดหนึ่งให้เขาเมล็ดนี้ไม่มีพันธุกรรมของพืชแต่มันบรรจุรอยยิ้มและความทรงจำทั้งหมดของนางไว้หากวันใดท่านคิดถึงข้าจงปลูกสิ่งนี้ไว้ในหัวใจของท่านแล้วเราจะเห็นโลกใบเดียวกันตลอดกาลตอนที่149ความลับของพฤกษาตื้นกำเนิดและบทสรุปของมิติเมื่อหลินเย่สิ้นลมหายใจอย่างสงบทั่วทั้งจักรวาลกลับไม่ได้มืดมิดแต่ต้นไม้ทุกต้นบนดวงดาวนับหมื่นดวงกลับเรืองแสงสีนวลตาพร้อมกันแสงเหล่านั้นพุ่งตรงมายังโลกมังกรและรวมตัวกันกลายเป็นรูปจำลองของหลินเย่ในวัยสาวที่กำลังโปรยเมล็ดพันธุ์ลงสู่พื้นดินความลับสุดท้ายถูกเปิดเผยหลินเย่ไม่ได้ถูกเลือกโดยบังเอิญแต่ความจริงแล้วนางคือเจตจำนงของธรรมชาติที่วิวัฒนาการจนกลายเป็นมนุษย์เพื่อมาเตือนสติว่าเทคโนโลยีที่ไร้หัวใจจะนำไปสู่จุดจบและมีเพียงความเมตตาเท่านั้นที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนเซียวอุ่ยเจินเดินนำเมล็ดพันธุ์สุดท้ายนั้นไปปลูกไว้เคียงข้างหลุมศพของนางทันใดนั้นต้นไม้คู่หนึ่งก็งอกงามขึ้นมาและเกี่ยวกระวัดกันเป็นเกลียวเดียวสูงเด่นเป็นสง่าอยู่บนยอดเขากลายเป็นประภาคารชีวภาพที่คอยนำทางให้นักเดินทางอวกาศทั่วจักรวาลได้รู้ว่าที่นี่คือหัวใจของกสิกรรมตอนที่150ปลายทางของชะตาและการเริ่มต้นใหม่บทอวสานเวลาผ่านไปเนิ่นนานจนชื่อของหลินเย่กลายเป็นตำนานเทพปกรณำในโลกปัจจุบันปี 2026 ณ สวนเล็กๆหลังบ้านในชนบทหญิงสาวคนหนึ่งชื่อยั่วเพิ่งตื่นจากฝันอันยาวนานนางเดินออกมาที่สวนหลังบ้านและพบว่าแอปเปิลที่นางปลูกไว้มีรสชาติหวานหอมผิดปกตินางก้มลงสัมผัสดินแล้วรู้สึกถึงความผูกพันที่อธิบายไม่ได้แปลกจังเหมือนฉันเคยปลูกต้นไม้แบบนี้ที่ไหนสักแห่งที่ไกลมากๆนางพึมพำกับตัวเองทันใดนั้นชายหนุ่มหน้าตาคมเข้มในชุดเดินผ่าที่เพิ่งย้ายมาอยู่ข้างบ้านก็เดินมาทักทายที่รั้วขอโทษนะครับแอปเปิลต้นนี้พันธุ์อะไรเหรอครับดูเหมือนมันจะจำผมได้เลยหญิงสาวหันไปสบตากับเขาแววตาของทั้งคู่สั่นไหวเหมือนรอยแยกมิติที่ถูกเชื่อมต่อด้วยความคิดถึงที่ยาวนานนับพันปีไม่แน่ใจค่ะแต่ฉันเรียกมันว่าพันสัญญาใจค่ะทั้งคู่ยิ้มให้กันท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆลมพัดพาละอองเกสรสีรุ้งจากต้นแอปเปิลปลิวไปทั่วบริเวณไม่ว่ามิติจะเปลี่ยนไปแค่ไหนหรือการเวลาจะผ่านไปเพียงใดผู้ที่เลือกชะตาเองย่อมได้กลับมาพบกับดินที่คู่ควรกับนางเสมอจบบริบูรณ์